ลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึย้อนกลับไปเมื่อสมัย70 ปีก่อนในหมู่บ้านแถบชายแดนตามป่าตามเขาชาวบ้านชนกลุ่มน้อยมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายอาศัยหาของป่าล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพและยังคงนับถือผีสางนางไม้อยู่เป็นจำนวนมากในเช้าวันหนึ่งหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อได้จาริกธุดงค์ผ่านไปตามหมู่บ้านกลางป่าเขาด้วยภูมิประเทศอันรกทึบและอุดมสมบูรณ์นั่นเองจึงเป็นที่ที่เงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งที่หมู่บ้านชาวป่าแห่งนี้มีอยู่เพียง 4-5 หลังคาเรือนเท่านั้นชาวบ้านต่างพากันมาใส่บาตรด้วยความดีใจเพราะนานๆทีจึงจะมีพระธุดงค์มาโปรดสักครั้งพระคุณเจ้าทั้งสองจะไปไหนกันครับอาตมาจะมุ่งหน้าไปเทือกเขาทางโน้นแล้วจะลงไปทางสุวรรณเขตชาวบ้านต่างแสดงอาการตกใจพร้อมทั้งรีบทัดทานท่านทั้งสองอย่าไปทางโน้นเลยขอรับมันมีปีศาจดุร้ายสิงอยู่คอยทำร้ายผู้คนที่ผ่านไปทางนั้นนะขอรับหลวงปู่ทั้งสองยิ้มและกล่าวขอบใจในความหวังดีอาตมาได้มอบกายถวายชีวิตให้พระศาสนาแล้วขออย่าได้ห่วงเลยเมื่อให้ศีลให้พรจบท่านก็ออกเดินทางไปในทิศทางดังกล่าวหลวงปู่ทั้งสองออกเดินทางโดยข้ามลำน้ำ2 แห่งแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าบริเวณป่าแถบนั้นเงียบกริบไม่ได้ยินเสียงสิงสาราสัตว์เลยแม้แต่นกหรือสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไม่มีดูผิดปกติเป็นอย่างมากพอใกล้ค่ำหลวงปู่ทั้งสองก็มาถึงยอดเขาสูงที่มีลักษณะประหลาดมากคือยอดเขาเป็นสีดำคล้ายถูกไฟเผารูปลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำแปลกไปจากเขาลูกอื่นๆหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อท่านเลือกปักกรดค้างคืนข้างลำธารที่มีน้ำไหลผ่านโดยปักกรดห่างกันประมาณ10 เมตรเมื่อส่งน้ำพอสดชื่นแล้วก็นั่งสงบกายภายในกรดของตนทั้งสององค์ตระหนักในความประหลาดของสถานที่แห่งนี้ท่านไม่ได้พูดคุยอะไรกันเพียงแค่นั่งสงบอยู่ภายในกรดเท่านั้นเวลาประมาณ5 ทุ่มหลวงปู่แหวนท่านก็ออกมาจากกรดเพื่อเตรียมที่จะเดินจงกรมไม่นานนักหลวงปู่ตื้อท่านก็ได้ตามออกมาผมรู้สึกที่นี่วิเวกผิดสังเกตนะผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันพูดกันแค่นี้แล้วต่างองค์ก็ต่างเดินจงกรมในทางของตนต่อจากนั้นไม่นานก็มีเสียงหวีดแหลมและเยือกเย็นดังลงมาจากยอดเขาประหลาดนั้นเสียงนั้นแหลมลึกบีบเค้นโสตประสาทจนรู้สึกเสียวลงไปถึงรากฟันท่านแหวนท่านได้ยินใช่ไหมผมได้ยินแล้วท่านตื้อหลวงปู่แหวนตอบกลับด้วยเสียงเรียบๆไม่ได้มีทีท่าตกใจแต่อย่างใดเสียงกรีดร้องนั้นดังไกลเข้ามาทุกทีฟังแล้วหน้าขนลุกขนพองทั้งสององค์ยังคงเดินจงกรมอยู่เงียบๆตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในป่านั้นเงียบสงัดและวังเวงเสียงนกเสียงแมลงก็ไม่มีทันใดนั้นเองก็เกิดมีลมพายุปั่นป่วนอย่างกระทันหันโดยไม่มีเขามาก่อนเลยต้นไม้โยกไหวรุนแรงราวกับจะถอนรากถอนโคนออกมาอากาศพลันหนาวเย็นวิปริตขึ้นมาทันทีไม่นาน
ก็ปรากฏร่างประหลาดขึ้นมาร่างหนึ่งตัวดำมะเมื่อกสูงราว7 ศอกมีขนยาวรุงรังคล้ายลิงยักษ์แต่มีหน้าคล้ายวัวควายมือสองข้างยาวลากดินมันก้าวเข้ามาอยู่ห่างจากหลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวนประมาณ10 เมตรเห็นจะได้สัตว์ประหลาดนั้นส่งเสียงร้องหวีดแหลมดังระงมไปทั่วทั้งป่าทันใดนั้นพลันพายุก็ได้สงบลงแสดงถึงอำนาจที่เหนือธรรมชาติมันส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงออกมาราวกับกลิ่นศพที่กำลังขึ้นอืดเสียงกระทืบเท้าของมันดังสนั่นจนแผ่นดินสะเทือนหลวงปู่แหวนท่านไม่รู้สึกกลัวแต่อย่างใดเพียงแต่ขนลุกสู้ไปทั้งตัวเพราะไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดแบบนี้มาก่อนยังไม่รู้ว่าเป็นปีศาจหรือสัตว์อะไรกันแน่ท่านได้กำหนดสติไม่ให้ใจคอวอกแวกกำหนดจิตแผ่เมตตาไปยังร่างนั้นทันใดนั้นสัตว์ร่างยักษ์ก็หยุดร้องหยุดส่งกลิ่นเหม็นแสดงว่ามันรับกระแสเมตตาจิตได้มันค่อยๆซุดลงนั่งยองๆเอามือยันพื้นไหวทำท่าแสดงความนอบน้อมต่อท่านเขาแบกทุกอันมหันต์เข้ามาหาเราเพื่อให้เราช่วยปลดทุกข์ให้เขาสั่งกรรมไว้มากเมื่อตายจากมนุษย์แล้วก็ต้องมาเป็นปีศาจอสุรกายทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้หลวงปู่แหวนได้กำหนดจิตถามปีศาจตนนั้นจึงได้ความว่าสมัยยังเป็นมนุษย์เขามีการกระทำที่มากล้นด้วยตัณหาและความโลภคือการละเมิดศีลข้อ2และข้อ3อยู่เสมอจึงต้องมาเป็นปีศาจอสุรกายทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่มากว่า100 ปีแล้วปีศาจอสุรกายตนนั้นดูท่าทางอ่อนลงมามันร้องไห้คร่ำครวญน่าสงสารขอความเมตตาจากพระคุณเจ้าทั้งสองเพื่อช่วยให้มันได้หลุดพ้นจากความทรมานในครั้งนี้หลวงปู่แหวนท่านได้พิจารณาและเห็นว่าเขาสร้างกรรมซับซ้อนเหลือเกินไม่อาจมีใครช่วยเขาได้พลันหลวงปู่ตื้อท่านก็ได้ตอบมาในสมาธิว่ากรรมเป็นเรื่องสลับซับซ้อนอยู่ก็จริงแต่บางทีพระผู้มีศีลบริสุทธิ์เช่นท่านแหวนก็อาจจะช่วยให้เขาหลุดพ้นได้ท่านก็ลองเทศนาธรรมให้เขาฟังดูสิหลวงปู่แหวนท่านได้เทศนาให้เขาสำนึกถึงบาปบุญคุณโทษไม่นานปีศาจตนนั้นก็ค่อยๆ คลายความกังวลลงก่อนจะก้มลงกราบด้วยความซาบซึ้งพระคุณเจ้าข้าพเจ้าได้กำหนดจิตพิจารณาตามกระแสธรรมของท่านแล้วเกิดแสงสว่างกับข้าพเจ้าอย่างมหัศจรรย์ข้าพเจ้าได้เห็นสภาวะธรรมแล้วพระคุณเจ้าสีหน้าของสัตว์ประหลาดดูเรียบเฉยไม่มีท่าทีก้าวร้าวขึ้นก่อนจะก้มลงกราบหลวงปู่ทั้ง2 องค์แล้วร่างนั้นก็ได้หายไปรุ่งเช้าหลวงปู่ทั้ง2ก็ลงไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านเดิมชาวบ้านต่างพากันประหลาดใจที่พระทั้ง2ไม่มีท่าทีของความตื่นตระหนกหรือหวาดกลัวพร้อมกับเนื้อตัวของท่านก็ไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่น้อยเมื่อคืนพระคุณเจ้าไม่เจอสัตว์ประหลาดที่กระผมบอกเลยหรือครับเขาได้ไปตามทางของเขาแล้วล่ะโยมจากนี้ต่างคนก็ต่างอยู่เขาคงไม่ได้มาเที่ยวหลอกล้อนชาวบ้านอีกแล้วชาวบ้านต่างพากันดีใจหลังจากที่ไม่ได้เข้าป่าไปหาของป่ากันมานานแล้วเพราะทุกคนที่เข้าไปในเขตป่าลึกแห่งนั้นต่างก็โดนปีศาจทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บกลับมาหลังจากนั้นหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อก็ได้ให้พรกับชาวบ้าน
และได้บอกลาชาวบ้านเพื่อมุ่งหน้าธุดงค์ต่อไปติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องสัตว์ประหลาดกลางดงดิบหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ